สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนหลักภาษานะคะเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะเครื่องหมายวรรคตอนในภาษาไทยเนี่ยมีเยอะมากนะคะแต่วันนี้เราจะมาเรียนอันที่หลักๆที่เราเคยเห็นกันคุ้นชินนะคะโดยเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยเรามักจะพบในสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebookนะ Twitter IG YouTube อะไรอีก TikTok ใช่ไหมคะบางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ได้ใช้ค่ะทีนี้เรามานะคะแข่งกันหาชื่อเครื่องหมายวรรคตอนที่ซ่อนอยู่ในตารางกันดีกว่าอันแรกเลยเครื่องหมายอะไรเอ่ยฟันหนู6699เรียกว่าอัญญประกาศนะคะต่อไปเครื่องหมายตกใจเรียกว่าอัศเจรีต่อไปนะคะขีดเรียกว่ายัตติพังนะคะอันนี้คือขีดตรงกลางนะต่อมาคือจุดไข่ปลานะคะและอันสุดท้ายคือมหภาพนั่นเองนะมีใครเคยเห็นบ้างต่อมาเขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านและสังเกตข้อความต่อไปนี้ค่ะเห็นไหมมีใครสังเกตเห็นบ้างเอ่ยว่ามีเครื่องหมายอะไรบ้างแรกเลยค่ะนักเรียนห้องป .4/1 เห็นไหมคะมีเครื่องหมายทับนั่นเองต่อไปเด็กๆวิ่งเล่นในสนามของโรงเรียนนะคะไม่ใช่รอจุดเนาะจุดตัวนี้หรือมหภาพตัวนี้นะคะจะต้องนะคะอ่านชื่อเต็มมันคือตัวย่อใช่ไหมจะต้องอ่านชื่อเต็มนะคะเครื่องหมายแรกคือไม้ยมกใช้ในการอ่านซ้ำคำนะคะต่อไปวันที่12มกราคมพอจุดสอจุดอ่านว่าพุทธศักราชนะคะไม่อ่าน2565นะลูกอ่านว่า2565นะคะอ่านว่าพุทธศักราช2565นั่นเองนะข้อต่อมาพระยาศรีสุนทรโวหารมีณขลิขิตนะคะเรียกอย่างว่าวงเล็บใช่ไหมนะคะวงเล็บน้อยอาจารยางกูลนะคะทีนี้เวลาสอบอ่านกับคุณครูจะต้องอ่านถูกแล้วนะถ้ามีวงเล็บจะต้องอ่านว่าวงเล็บนะคะข้อสุดท้ายค่ะการผันวรรณยุกต์ต้องคำนึงขีดเส้นใต้คำเป็นคำตายการขีดเส้นใต้คือการเน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญนะคะว่าเนี่ยสำคัญจริงๆนะส่วนใหญ่ใน Facebook จะช่วยขีดเส้นใต้ในส่วนของวันที่ค่ะเพราะเป็นการย้ำว่าวันนี้นะวันที่เท่านี้นะเวลาเท่านี้นะเป็นการย้ำและเตือนความทรงจำว่าตรงนี้สำคัญค่ะนอกจากนี้เรายังพบเครื่องหมายเหล่านี้ได้จากสื่อต่างๆเช่นอันนี้ค่ะโบรชัวร์ท่องเที่ยวค่ะพบอะไรอีกหนังสือเรียนแน่นอนมีแน่นอนนะคะต่อไปยติพังนะคะหนังสือเรียนเช่นกันและอันนี้คือเลขที่บ้านค่ะมาดูอันแรกกันก่อนนะคะยิ้มรับอรุณณกรุงเทพมหานครเห็นไหมคะกรุงเทพมหานครครูวายอ่านว่ามหานครทั้งในนั้นมันเขียนแค่ว่ากรุงเทพแล้วไปยานน้อยใช่ไหมคะไปยานน้อยอันนี้แทนคำที่เป็นคำเฉพาะที่ยาวๆเช่นชื่อจังหวัดนะคะพวกนี้นะคะจะใช้ไปยานน้อยหรือคำอะไรก็ตามที่มันยาวๆนะคะแต่ไม่ได้มีหลายชนิดมีเพียงชนิดเดียวจะใช้ไปยานน้อยนะคะเช่นประจวบไปยานน้อยก็คือประจวบคีรีขันธ์โปรดเกล้าไปยานน้อยก็คือโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะต่อมาคือไปยานใหญ่ค่ะไปยานใหญ่หนังสือเรียนสำหรับเด็กๆเช่นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษละตัวนี้คือไปยานใหญ่ค่ะหมายถึงมีอีกหลายชนิดมีอีกหลายเล่มเลยนะขึ้นอยู่กับหัวข้อว่าเราเนี่ยพูดถึงอะไรนะคะต่อมายติพังหรือว่าขีดในที่นี้อ่านว่าถึงนะคะฝึกอ่านเขียนนะคะกถึงหอนั่นเองนะคะอันนี้อ่านว่าถึงนะคะขีดแทนคำว่าถึงและอันสุดท้ายบ้านวิชาการค่ะบ้านวิชาการนะคะเลขที่142/3นะคะ142/3นะเครื่องหมายทับ
ต่อไปบอกจากข้อความและภาพจะสังเกตได้ว่ามีเครื่องหมายต่างๆประกอบอยู่นะคะซึ่งมีทั้งเครื่องหมายที่ต้องอ่านชื่อและบางเครื่องหมายก็ไม่ต้องอ่านแต่อ่านความหมายของมันนะเราเรียกเครื่องหมายเหล่านี้ว่าเครื่องหมายวรรคตอนเครื่องหมายวรรคตอนที่เขียนกำกับตัวอักษรคำหรือประโยคข้อความเพื่อให้อักษรคำประโยคหรือข้อความนั้นๆเด่นชัดขึ้นทำให้อ่านและเข้าใจความหมายได้ถูกต้องนะคะนี่ในภาษาไทยมีเครื่องหมายวรรคตอนหลายชนิดเลยนะคะแต่ละชนิดมีชื่อเรียกและวิธีการใช้หลักการอ่านนะคะที่แตกต่างกันนะเรามาดูกัน1อัศเจรีค่ะหรือเครื่องหมายตกใจนะคะจะใช้หลังคำอุทานนะคะเอ๊ะใครเคาะประตูเอ๊ะใครเคาะใครเคาะประตูนะคะตกใจวิ่งใครอะใช่ไหมเขียนไว้หลังคำอุทานเท่านั้นไม่เขียนเกินครั้งละ1อันแต่ สมัยนิยมค่ะเขียนหลายอันเลยได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันผิดก็ได้แต่ผิดไงนะคะเขียนแค่อันเดียวก็พอแล้วนะคะเนี้ยไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะแต่เวลาอ่านเนี่ยจะใส่อารมณ์และน้ำเสียงตามเข้าไปเท่านั้นเองนะคะเอ๊ะใครเคาะประตูตกใจไหมคะดูตกใจไหมเอ๊ะใครเคาะประตูตกใจน้ำเสียงดูตกใจนะคะเราจะไม่อ่านเอ๊ะอัศเจรีไม่อ่านนะคะไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายอันเนี้ยแต่เปลี่ยนน้ำเสียงเฉยๆต่อมาอัญญประกาศค่ะ6699หรือฟันหนูของเรานั่นเองนะคะแป๊บหนึ่งนะขอทิชชู่หน่อยต่อมาเป็นอัญญประกาศนะคะอัญญประกาศพอดีน้ำไหลมาหาครูวายแล้วนะคะครูวายขอเช็ดนิดนึงเดี๋ยวโน้ตบุ๊กครูวายจะพังอัญญประกาศ6699ใช้ค่อมคำพูดนะไปดูกันอัญญประกาศเปิดเธอจะไปไหนต่ออัญญประกาศปิดอัญญประกาศเปิดเธอจะไปไหนต่ออัญญประกาศปิดใช้สำหรับเขียนคล่อมบทสนทนานะคะเขียนคล่อมในส่วนของประโยคที่เป็นคำพูดนั่นเองเพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือประโยคคำพูดนะนะคะเมื่อมีเครื่องหมายอัญญประกาศเปิดให้อ่านว่าอัญญประกาศเปิดอ่านข้อความแล้วก็ให้อ่านอัญญประกาศปิดนะจ๊ะเวลาอ่านนะเวลาสอบอ่านจะได้ถูกนะคะต่อมายติพังยติพังคืออะไรอะคะเครื่องหมายขีดเมื่อกี้นะคะผลไม้อ่านว่าผลไม้ผลไม้อ่านว่าผลละไม้นะคะกรณีแรกใช้เขียนแยกคำอ่านของคำนะเวลาที่เราเขียนแจกรูปตัวสะกดเนี่ยค่ะเราก็จะใช้ขีดนะคะเพื่อแยกคำเวลาอ่านเราก็จะเว้นวรรคใช่ไหมผลไม้อ่านว่าผลละไม้นะคะอันนี้ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายแต่อ่านข้อความตามปกติได้เลยนะมาอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะอีกแบบหนึ่งใช้แทนคำว่าถึงนั่นเองในส่วนของพยัญชนะใช้เขียนละตัวอักษรนะคะก็คือตั้งแต่ตัวนี้ถึงตัวนี้เลยที่อ่านว่าถึงเห็นไหมคะกอไก่ถึงฮอนกฮูก1ถึง100 A ถึง Z ก็คือเอาตั้งแต่กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายยาวไปจนถึงฮอนกฮูกเลยนะคะอันนี้คือหน้าที่ของตัวที่2ของยติพังนะอันแรกจำได้ไหมอันแรกเขียนแยกคำไม่ต้องอ่านเครื่องหมายแต่อันที่2ยติพังเขียนแต่ใช้แทนคำว่าถึงนะคะเราก็ดูบริบทนะของมันต่อมาไข่ปลาหรือจุดไข่ปลามีไว้ทำอะไรนะที่มีภาษาใช้ละเพราะแต่ละภาษาสืบต่อภาษาของตนไว้ใช้เขียนก่อนหรือหลังข้อความที่ตัดตอนมาโดยไม่ต้องเว้นวรรคแต่จะเขียนแค่3จุดเท่านั้นนะคะ
เมื่อมีเครื่องหมายไข่ปลาหรือจุดไข่ปลาควรหยุดเล็กน้อยก่อนแล้วจึงอ่านว่าละแล้วหยุดเล็กน้อยก่อนอ่านข้อความต่อไปนะคะอันนี้ก็จะอ่านว่าที่มีภาษาใช้ละเพราะแต่ละภาษาสืบต่อภาษาของตนไว้แต่ในชีวิตจริงเราจะอ่านไหมไม่นะคะอันนี้เอาไว้สอบเวลาอ่านออกเสียงก็พอแต่ถ้าอ่านในใจต้องหยุดอ่านละไหมคะไม่ต้องนะบุพสัญญาสัญญากันแล้วนะสัญญาเหมือนกันสัญญาอะไรที่มันเหมือนกันมันจะใช้ไม่ใช่6699นะเนี่ยไม่ใช่ฟันหนูนะคะอันนี้คือบุพสัญญาใช้เขียนสิ่งที่เขียนเหมือนกันลงมาเช่นคำว่าอ่านว่านะพัดสอนอ่านว่าพัดสอนดุสิตอ่านว่าดุสิตบุพสัญญาเหมือนกันนะเราเหมือนกันบุพสัญญาแล้วนะสัญญาเหมือนกันใช้แทนคำหรือกลุ่มคำค่ะซึ่งอยู่บรรทัดเหนือขึ้นไปเห็นไหมคะพัดสอนอ่านว่าพัดสอนเวลาเขียนดุสิตอ่านว่าดุสิตก็ยังคงใช้คำว่าอ่านว่าก็คืออ่านเหมือนคำข้างบนนะแบบนี้นะคะสัญญาแล้วนะว่าเราเหมือนกันคือบุพสัญญานะมาไปยานน้อยอธิบายไปบ้างแล้วนะกรุงเทพเห็นไหมคะกรุงเทพมหานครชื่อยาวมากใช่ไหมกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิโลกยาวเหลือเกินใช่ไหมคะอันนี้เราย่อมาแล้วเราก็จะอ่านคำนี้ว่ากรุงเทพมหานครพอนะคะแค่นั้นพอไปยานน้อยใช้ย่อคำบางคำเพื่อย่อแค่คำนั้นคำเดียวนะคะคำที่ยาวๆย่อแค่คำเดียวไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายแต่อ่านคำที่ละไว้ให้เต็มโปรดเกล้าละไม่ได้ต้องเป็นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมกรุงเทพละไม่ได้ต้องเป็นกรุงเทพมหานครนะคะต่อไปไปยานใหญ่เมื่อกี้ไปยานน้อยคือย่อคำเดียวมาไปยานใหญ่บุคคลสำคัญของประเทศไทยเช่นสุนทรภู่ท้าวสุรนารีละก็คือมีอีกหลายคนเลยนะคะให้เขียนหลังข้อความที่มีต่อไปอีกมากก็คือมีเยอะมากอุ้ยใครที่เป็นบุคคลสำคัญล่ะผลไม้ของประเทศไทยมีอะไรบ้างล่ะใช่ไหมประเภทของสีมีสีอะไรบ้างล่ะโอ้เยอะมากนะก็เลยให้ใช้เครื่องหมายละค่ะให้อ่านเครื่องหมายว่าละหรือและอื่นๆนะคะก็อันนี้ก็จะอ่านได้ว่าบุคคลสำคัญของประเทศไทยเช่นสุนทรภู่ท้าวสุรนารีและอื่นๆและอื่นๆนะคะไปไม้ยมกอันนี้รู้อยู่แล้วทำไมคะซ้ำคำใช้เขียนหลังคำวลีประโยคเพื่อซ้ำคำวลีหรือประโยคนั้นๆนะคะเด็กๆกล่าวว่าพวกเราชนะแล้วได้ไหมจิอ่านว่าไงคะเด็กๆกล่าวว่าพวกเราชนะแล้ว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 ซ้ำทั้งประโยคเลยนะคะต้องพิจารณาว่าควรอ่านซ้ำคำวลีหรือประโยคแล้วจึงอ่านให้ถูกต้องดูก่อนนะอันนี้ดูก่อนพวกเราชนะแล้วขอคงไม่อ่านกันพวกเราชนะแล้วก็ได้อยู่นะแต่ไม่ครบไงก็เลยต้องเป็นพวกเราชนะแล้วพวกเราชนะแล้วนะคะต่อมาเครื่องหมายทับเจอในชีวิตประจำวันบ่อยมากใช่ไหมคะคืออะไรบ้านเลขที่78/91ห้องป5/1ห้องป4/1นะคะใช้เขียนแบ่งเลขเขาบอกว่าอ่านเลขตัวแรกเป็นจำนวนเต็มแต่เลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทับให้อ่านเรียงทีละตัวฉะนั้นอันนี้จะอ่านว่า78/91ใช่ไหมบ้านเลขที่78/91บ้านเลขที่78/91นะคะมาใช้ทับวันที่ได้ด้วยกรณีที่2ใช้แบ่งวันเดือนปีที่เป็นเลขนะคะวันที่23กันยายนพุทธศักราช2564อันนี้ก็คืออ่านเต็มไปเลย
วันที่ 23 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2560 นะคะ แต่เวลาเขียนเราเขียนย่อเท่านั้นเองนะ มานะคะลิขิตจำได้ไหมวงเล็บ ทักษะภาษาไทย วงเล็บ 1 ใช่ไหมคะเขาบอกว่าใช้เขียนกำกับตัวอักษรที่เป็นหัวข้อ ทักษะภาษาไทย 1. การอ่าน 2. การเขียน 1 การอ่าน 2 การเขียนอันนี้เป็นหัวข้อนะคะ ยังอ่านได้แบบอื่นอีกนะคะลิขิตที่ 2 พระสุนทรโวหาร พระสุนทรโวหาร วงเล็บผู้เป็นผู้แต่งวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี พระสุนทรโวหารวงเล็บผู้เป็นผู้แต่งวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนะคะเขียนประกอบข้อความเพื่อเพิ่มเติมข้อความข้างหน้าให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะโดยเวลาที่เราเขียนกำกับข้อความให้อ่านเครื่องหมายวงเล็บแล้วอ่านข้อความในวงเล็บแล้วจึงอ่านข้อความต่อไปนะคะก็คือบอกก่อนว่าวงเล็บแล้วก็อ่านข้อความที่อยู่ในวงเล็บนั้นแล้วจึงอ่านข้อความที่อยู่ข้างหลังนะต่อไปเป็นสัญญาประกาศหรือขีดเส้นใต้เป็นการเน้นความสำคัญนะคะเขียนไว้ใต้ตัวอักษรคำหรือข้อความที่ต้องการเน้นนะคะไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายแต่ก็อ่านคำไปปกตินั่นแหละอ่านข้อความไปปกติเลยนะคะมหภาพเครื่องหมายจุดอันนี้อ่านได้หลายแบบพุทธศักราชตำรวจเด็กชายประถมศึกษาหนังสือพิมพ์โรงเรียนอันแรกพุทธศักราชนะคะตำรวจเด็กชายประถมศึกษาหนังสือพิมพ์โรงเรียนอันนี้คือใช้สำหรับตัวย่อนะคะใช้แสดงหลังตัวอักษรแสดงว่าเป็นตัวย่อนั่นเองนะคะเวลาอ่านต้องอ่านคำเต็มของคำย่อนะคะต่อมาเป็นการอ่านแบบไหนคะเป็นการใช้แทนหัวข้อจะอ่านจุดนะคะ2.3 เนี่ย 2.3 นะคะใช้กำกับหัวข้อย่อยนะคะให้อ่านเครื่องหมายว่าจุดนะคะเมื่อกี้ไม่ต้องอ่านใช่ไหมตัวย่อเราไม่ต้องอ่านจุดไม่ต้องอ่านมหาภาพแต่เราอ่านคำเต็มอันนี้ต้องอ่านจุดนะคะเพื่อนๆเคยพบเครื่องหมายวรรคตอนอื่นๆอีกไหมมีอีกไหมมีอะไรอีกไหมต่อมาเรามาจับคู่เครื่องหมายวรรคตอนกันค่ะมาดูนะคะมีอัศเจรีทับนักขัตลิขิตในวงสีส้มนะอัศเจรีอันไหนเอ่ยแลกไปนักขัตลิขิตก่อนนะสีฟ้ามาอัศเจรีแล้วก็เครื่องหมายทับนั่นเองยากไหมไม่ยากนะคะต่อไป6699จุดไข่ปลาแล้วก็ปยานน้อยแสดงว่าอันแรกต้องเป็นอัญญประกาศจุดไข่ปลาและปยาน้อยต่อมาขีดเป็นอะไรไม่รู้แต่เรารู้ว่าอีกอันนึงเป็นไม้ยมกกับยติพังนะคะอันแรกยติพังต่อมาไม้ยมกและอันสุดท้ายมหาภาพนะคะครูไหวพูดผิดยอมรับเมื่อเรียนรู้เครื่องหมายวรรคตอนแล้วนะคะคราวนี้มาทำกิจกรรมโดยเติมเครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้องและอ่านออกเสียงข้อความโครมเสียงอะไรตกจากเพดานน่ะต้องใช้เครื่องหมายอะไรคะแน่นอนแหละอัศเจรีนะคะเพราะว่าอะไรคะเป็นเครื่องหมายตกใจนะคะต่อมาพระไตรปิฎกอ่านว่าพระไตรปิฎกนะคะใช้เครื่องหมายอะไรคะพระไตรปิฎกอ่านว่าพระไตรปิฎกอันเครื่องหมายอะไรคะยติพังใช่ไหมขีดถามใครจะไปตัดกับฉันบ้างหนูนิดถามเพื่อนเป็นเครื่องหมายคำพูดใช้อะไรคะ6699เครื่องหมายค่อมใช่ไหมคะต่อไปน้องเดือนอ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเครื่องหมายขีดค่ะเด็กตุ๊ดวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่น
ต้องซ้ำคำว่าเด็กๆแน่เลยฉะนั้นใช้เครื่องหมายอะไรคะหมายยมกข้อกอการอ่านเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อกอการอ่านเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แสดงว่าทำอะไรคะจุดใช่ไหมคะแต่เราจะไม่อ่านกอจุดใช่ไหมข้อ 7 โวหาควรเติมตัวสะกดใดอันนี้ควรมาให้เฉยเลยนะคะจุดๆละไว้ให้เติมรอเรือนั่นเองนะคะข้อ 8 รัชกาลที่ 10 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าตุ๊ดควรอ่านบ่อยมากโปรดเกล้าโปรดหม่อมนะคะพระราชทานเครื่องช่วยหายใจฉะนั้นตัวนี้น้อยค่ะมาน้องเดือนเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 นะคะก็ใส่จุดนะมหาภาพเครื่องหมายทับนั่นเองเครื่องหมายจุดนะคะมหาภาพเครื่องหมายจุดเครื่องหมายมหาภาพแล้วก็ทับนะคะมาทุเรียนราคากิโลกรัมละ130 บาทมังคุดใส่เราเหมือนกันเราสัญญากันเราเหมือนกันใส่บุพสัญญานะคะราคากิโลกรัมละ50 บาทก็ 11ของที่ซื้อขายในตลาดมีเนื้อสัตว์ผลไม้ไปยานอะไรดีคะไปยานใหญ่นะยังมีเยอะมากใช่ไหมถูกต้องต่อมาเจ้าพระยาพระคลังอยู่ในวงเล็บนคลิขิตทำเป็นการขยายให้เข้าใจคำข้างหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะวงเล็บหนเป็นกวีเอกคนหนึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นจบแล้วนะคะจบแล้วจ้าต่อไปเราจะมาหัดแบบฝึกหัดนะคะในเล่มป .4 ปนี้เลยหาไม่เจอหาในเครื่องนะคะหาแล้วเดี๋ยวดูนะเล่มนี้เลยค่ะเล่มนี้เลยเครื่องหมายวรรคตอนอยู่หน้าอะไรคะหน้า7คำชี้แจงให้นักเรียนบอกชื่อเครื่องหมายวรรคตอนต่อไปนี้นะคะง่ายมากเลยไม่เห็นยากเลยเรียนแล้วใช่เปล่าจุลภาคอันแรกเลยเนี่ยจุลภาคนคลิขิตอัศเจรีเรียนน้อยเครื่องหมายอะไรเอ่ยคือปรัชนีนะคะขีดเส้นใต้ใช่ไหมขีดเส้นใต้คือเครื่องหมายอะไรคะใครจำได้บ้างขีดกลางจุดฟันหนูอันนี้อะไรเอ่ยในภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้โคลอนใช่ไหมแค่นี้เองนะคะถามว่าถ้าเครื่องหมายที่นักเรียนไม่รู้นักเรียนจะหาข้อมูลจากไหนได้บ้างเอ่ยในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะอันนี้ต้องไปช่วยคุณครูหาแล้วแหละนะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมทำเสร็จระบายสีให้สวยงามด้วยสำหรับวันนี้ครูไอต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายส่งมาให้ตรวจในไลน์นะบ๊ายบาย